ำหรับคลิปนี้ก็กินก่อนนอนครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปกินก่อนนอนกับมาม่าผัดขี้เมาทะเลสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ